สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมวันนี้เนี่ยอิงกลับมาพร้อมกับขนบธรรมเนียมประเพณีช่องพลิกหลังกล่องนะครับวิดีโอรีวิวมหากาพย์กันแดดต้อนรับหน้าร้อนพาร์ทหนึ่งนะครับพูดไว้ก่อนเลยว่าเป็นพาร์ทหนึ่งจะได้เป็นการผูกมัดตัวเองว่าต้องมีพาร์ทสองพอเพื่อนๆดูว่าเป็นคนสมาธิสั้นแค่ไหนนะครับปกติบอกว่ามีพาร์ทสองไม่เคยมีเลยทุกคนเองได้ไปซื้อกันแดดประมาณ10ตัวที่กำลังดังแล้วก็เป็นกระแสที่สุดตอนนี้มาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเช็คส่วนผสมประสิทธิภาพการกันแสงทำ1/4 ช้อนชา challenge พร้อมกับเฉลยโพลที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกันตอบบน IG ด้วยนะครับว่ากันแดดแต่ละตัวเนี่ยแสบตาหรือไม่และตอนท้ายของวิดีโออิงก็จะมาสรุปเทเบิลกรุบๆนะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยแคปไปได้เลยวิดีโอในวันนี้เนี่ยน่าจะอยู่กันยาวๆเลยนะครับหาขนมกรุบกริบมานั่งทานได้นะครับแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าตัวแรกของวันนี้นะครับ New Formula Sun Real SPF 50 Plus PA บวก 4 ราคา 750 บาทสำหรับ 40 กรัมนะครับโอเคทุกคนใจเย็นก่อนนะครับอิงดูว่าเขาเนี่ยเพิ่งออกกันแดดสูตรสีชมพูตัวใหม่มาเมื่อประมาณอึดใจที่แล้วเลยออกมาพร้อมกับมิซูมิเซงกะแล้วก็สีจันด้วยรู้เลยว่าดูเลิกมาสำนักเดียวกันนะครับดูเลิก .com นะครับเพราะอิงกุก็ใช้เหมือนกันเอาเป็นว่าอิงซื้อมาไม่ทันสักตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอติดตามพาร์ท 2 ละกัน New Formula นะครับเป็นแบรนด์ที่แจ้งเกิดจาก Micellar Water ในตำนานของเขาเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากันแดดของเขาเนี่ยหน้าต่ำหรือว่าหน้าตีในด้านของประสิทธิภาพการกันแสงของตัวนี้นะครับเขาก็ใช้เป็นฟิลเตอร์กันแดดแบบเคมีคอลรุ่นเก่า2ตัวแล้วก็รุ่นใหม่2ตัวนะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์มิเนอรัลเสริมอีก1ตัวได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวก PA บวก 4 ซึ่งก็เป็นค่าการป้องกันที่สูงที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าอิงก็ได้สอบถามทางแบรนด์แล้วนะครับเขาบอกว่าทดสอบค่านี้เนี่ยแบบ in vitro หรือว่าในจานเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ทดสอบบนผิวมนุษย์จริงหรือว่าแบบ in vivo นะครับซึ่งหลายคนอาจคิดแล้วว่าคุณอิงจะพูดสิ่งนี้ทำไมทุกครั้งฉันไม่เข้าใจและฉันไม่สนหรอกนะว่าจะทดสอบบนจานบนชามบนไหบนถ้วยอะไรฟังดีๆนะครับทุกคนเพราะสิ่งที่กำลังจะพูดเนี่ยมันหาฟังที่ไหนไม่ได้แล้วมีแค่คนในวงการเท่านั้นที่จะรู้และไม่มีใครกล้าบอกคุณหรอกว่าจริงๆแล้วค่าที่ทดสอบบนจานพวกนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงเคลม 100% ทุกครั้งเอาง่ายๆเลยนะครับอิงเคยทดสอบเล่นๆนะเนื้อครีมที่ปาดลงไปบนจานเนี่ยแค่มือหนักเบาไม่เท่ากันเนี่ย SPF ก็ออกมาต่างกันฟ้าดินแล้วอิงเคยส่งไปที่มหาลัยเพื่อทดสอบบนจานแบบนี้นะครับได้ SPF 200 กว่าตอนนั้นคือดีใจมากนะครับแต่ว่าเอาตัวเดียวกันไปทดสอบบนมนุษย์นะครับ SPF เนี่ยได้มาแค่ 20-30 เองหน้านี่แบบชาเลยนะครับทุกคนมาตรฐานหรือว่ากฎหมายสากลของประเทศเกือบทุกประเทศบนโลกนี้เนี่ยเขาถึงบังคับว่าต้องทดสอบบนมนุษย์เท่านั้นแต่ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่ยังหยวนทดสอบบนจานได้อยู่นะครับอิงถึงเป็นคนเน้นย้ำกับเพื่อนๆทุกคนเสมอว่าตัวไหนทดสอบแบบไหนนะครับเป็นข้อมูลให้ทุกคนเนี่ยไปลองตัดสินใจเองนะครับว่าแบบไหนที่คุณมั่นใจแบบไหนที่คุณสบายใจที่จะใช้ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำ1/4 ช้อนชา challenge กันเช่นเคยนะครับเพื่อดูว่าถ้าเกิดเราทานในปริมาณ1/4 ช้อนชาเนี่ยซึ่งก็คือปริมาณที่ถูกต้องที่คุณควรจะใช้กันแดดสำหรับหน้านะครับมันจะรอดหรือว่าไม่รอดโอเคครับจะเห็นได้ว่ากันแดดตัวนี้เนื้อมันออกมาเป็นนมเลยความรู้สึกแรกนะคือมันบางเบามากทุกคนเพราะว่าเบสของเขาเนี่ยเป็นซิลิโคนตัว Cycle Pentasiloxane นะครับตัวนี้มันจะทำให้เนื้อบางเบาแล้วก็ทิ้งความลื่นๆเอาไว้นะครับคล้ายๆกับกันแดดฝั่งญี่ปุ่นนะครับพวกเครือชิเซโดกับอันเนซ่าเนาะด้วยความที่เขามีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กอยู่ค่อนข้างเยอะเนี่ยตัวนี้มันจะระเหยออกมาเร็วนะครับก็เลยทำให้กันแดดตัวนี้มันซึมเร็วนะครับแล้วก็เซ็ตตัวแบบแมตต์เลยเหมือนน้ำมันในผิวเนี่ยโดนดูดออกไปหมดเลยนะครับคนที่มีผิวมันเนี่ยอิงบอกเลยว่าจะรักตัวนี้มากๆเลยแต่ว่าคนที่มีผิวแห้งเนี่ยแนะนำว่าให้บริโภคแอลกอฮอล์ผ่านการดื่มแทนเนาะอย่าหามาทาบนผิวเยอะๆแบบนี้นะครับในด้านเนื้อเนี่ยอิงให้ผ่านเลยนะครับขอให้8 เต็ม 10 คะแนนเลยตัวนี้เขาก็ไม่ได้เคลมว่ากันน้ำหรือว่ากันเหงื่อนะครับแต่ว่าเราก็จะแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้วก็ฉีดใส่น้องอยู่ดีนะครับรางวัลเจ้านายดีเด่นแห่งปีต้องมาแล้วแหละส่วนผสมอื่นๆล่ะมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมตัวนี้มีไนซินามายด์แล้วก็มีซิงค์ PCA นะครับมีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะมากๆเลยว่าสามารถช่วยลดความมันของผิวได้ดีตัวนี้นะอิงดูเรารู้เลยว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขามีโจทย์ที่ชัดเจนมากๆเลยนั่นก็คือการทำกันแดดเอาใจคนผิวมันโดยเฉพาะแล้วอิงว่าเขา execute มันออกมาได้ตรงตามโจทย์นั้นมากๆแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับอิงก็ขอให้7 เต็ม 10 คะแนนสำหรับส่วนผสมอื่นๆละกันตัวนี้แสบตาหรือไม่จริงๆเนี่ยมันระบุได้ยากมากเลยนะครับว่าส่วนผสมไหนเนี่ยจะเป็นตัวก่อการร้ายทำให้เกิดน้ำตาหยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหมขอให้เธอหันไปก่อนอิงก็เลยได้ทำโพลนะครับให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมกันโหวตด้วยจากผลโหวตประมาณ 1,000 คนนะครับ 30% บอกว่าแสบตาแล้วก็ 70% บอกว่าไม่แสบตานะครับอิงว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับความ
ความคุ้มค่าโดยรวมเนี่ยอิงว่าราคา750 บาทสำหรับ40 กรัมก็ถือว่าสูงแต่ว่าเอาตรงๆเนี่ยมันก็หาคู่แข่งได้ยากนะครับขอให้7 เต็ม 10 คะแนนละกันต่อไปนะครับ Miss Teen Aqua Base Ultra Protection SPF 50 PA +4 ราคา349 บาทสำหรับ40 ml จะเล่าให้ฟังว่าสมัยเรียนเนี่ยอิงนั่งรถผ่านออฟฟิศของ Miss Teen เนี่ยทุกเช้าเลยนะครับเป็นเวลา13 ปีรามคำแหง160ทางไปร่วมด้วยดีเราเรียกว่าแยก Miss Teen นะครับเพราะจะมีบิลบอร์ดเบิ่มเลยนะครับที่มีพรีเซนเตอร์ของ Miss Teen ทุกปีซึ่งทุกปีก็คือคุณอ้ำพัชราภาต้องทักทายพี่อ้ำทุกเช้าตอนไปเรียนนะครับจริงๆกันแดดตัวนี้เนี่ยเขายอดขายถล่มทลายที่จีนมานานแล้วนะครับเมื่อปีก่อนเนี่ยอิงไปเจอตัวนี้ที่งานเครื่องสำอางแล้วก็แอบดูส่วนผสมมาแล้วแหละตกใจมากเลยนะครับว่าเฮ้ยมันดีเหมือนกันนะทำไมเขาไม่เอามาขายที่ไทยสักทีงงมากแต่ล่าสุดเขาก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ใช้ฟิลเตอร์กันแดดหลายตัวมากเลยนะครับมีเคมีคอลรุ่นเก่า4ตัวแล้วก็รุ่นใหม่อีก3ตัวได้ค่าการป้องกัน SPF 50 PA +4 แล้วก็ทดสอบแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงมาแล้วนะครับเพราะว่าเขาขายอยู่ในจีนแล้วกฎหมายบ้านเขาค่อนข้างโหดมากๆเรื่องนี้เดี๋ยวเรามาดู1/4 ช้อนชา challenge กันนะครับตัวนี้เนี่ยเนื้อเป็นครีมสีขาวเลยนะครับใช้แรงแล้วก็เวลาเกลี่ยนิดหน่อยกว่าเนื้อเนี่ยจะเริ่มซึมเข้าผิวไม่ได้นุ่มลื่นนะครับแต่ว่าอิงว่าไม่ได้รู้สึกหนักหรือว่าเหนอะนะเนื้อออกทางชุ่มชื้นนะครับคนผิวธรรมดาผิวแห้งเนี่ยน่าจะชอบเลยส่วนคนที่มีผิวมันเนี่ยก็อาจจะยังโอเคอยู่นะครับอิงว่ามีความขาววอกอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากรอสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะซึมเข้าผิวได้ดีเลยในแง่ของเนื้อเนี่ยอิงขอให้7 เต็ม 10 คะแนนนะครับตัวนี้เขาไม่ได้เคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ทดสอบด้านนี้กันวันนี้ส่วนผสมอื่นๆมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับในนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดจากเงาะใช่แล้วทุกคนตัวนี้อิงไม่เคยเห็นใช้ในสกินแคร์เลยนะครับแล้วก็หางานวิจัยไม่เจอด้วยคิดว่าน่าจะเป็นสารสกัดที่ใส่มาเพื่อเอาใจตลาดจีนมากกว่านะแต่ว่าก็มีแอคโทเวนด้วยนะครับตัวนี้มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆสามารถช่วยปกป้องเซลล์จากพวกมลภาวะแสง UV แล้วก็อุณหภูมิต่างๆได้นะครับตัวนี้เป็นส่วนผสมที่ได้รางวัลเยอะมากเลยนะครับและอิงก็ว่าเหมาะมากๆเลยที่ใส่มาในผลิตภัณฑ์กันแดดขอให้7 เต็ม 10 คะแนนละกันแสบตาหรือไม่นะครับจากผลโหวตประมาณ500 คนนะครับ41% บอกว่าแสบตา 59% บอกว่าไม่แสบตานะครับสรุปตัวนี้ควรจะตำไหมเอาจริงๆกันแดดสัญชาติไทยบางตัวนะอิงดูเนื้อดูฟิลเตอร์ที่แบบน้อยนิดนะครับแล้วก็แอบหวั่นใจมากๆแต่กันแดดมิสทีนตัวนี้เนี่ยอิงกลับไม่มีความกังวลใจในด้านนี้เลยเพราะฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ7ตัวเลยอะทำให้นึกถึงสูตรกันแดดฝั่ง EU หรือว่าฝั่งออสเตรเลียเลยและถึงเนื้อของเขามันจะไม่ได้ซึมง่ายแล้วก็หายไปกับผิวเลยเนี่ยแต่จากประสบการณ์การศึกษาแล้วก็การทำกันแดดของอิงมาเนี่ยอิงบอกเลยว่านี่แหละคือเนื้อกันแดดที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงขอให้9 เต็ม 10 คะแนนสำหรับความคุ้มค่านะครับตัวต่อไปนะครับกันแดดตัวใหม่จาก Can Make ตัว Mermaid Skin Gel UV SPF 50 PA +4สีมิ้นท์ราคา300 บาทสำหรับ40 กรัมแบรนด์พันธุ์แท้พริกหลังกล่องทุกคนจะจำได้นะครับว่าเราเคยสร้างตำนานอะไรกันไว้กับแบรนด์นี้ของหมดตลาดหลายเดือนเลยนะครับเพราะว่า EP แรกของตรงปกหรือว่าจบตาไหนใครอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยส่งเสียงให้ฟังหน่อยเร็วว้าวเงียบกริบยินดีด้วยนะครับคุณแก่ลง3 ปีแล้วล่าสุดเนี่ยทางแบรนด์เขาก็ออกสูตรใหม่มาแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ come back stageโล่งมากแฟนๆงงมากว่าทำมาทำไมฟิลเตอร์กันแสงของเขาเนี่ยเหมือนกับรุ่นเก่าเลยนะครับซึ่งอิงชอบมากๆอยู่แล้วเนาะมีเคมีคอลรุ่นใหม่2ตัวรุ่นเก่า1ตัวแล้วก็มิเนอรัล2ตัวนะครับได้ค่าการป้องกัน SPF 50 PA +4 และผ่านการทดสอบแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงมาแล้วเพราะว่าเป็นกฎหมายของประเทศญี่ปุ่นแต่ในส่วนของเนื้อเนี่ยอิงไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยนะครับมันเป็นสีเขียวอะทุกคนทางแบรนด์เขาเคลมว่าเป็นสีที่สามารถช่วย color correct สีแดงได้ก็เลยช่วยปกปิดพวกรอยสิวสีแดงได้นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เขียวแบบ The Hulk หรอกนะครับตอนแรกเนี่ยอิงก็เลยคิดว่ามันฟังดูเป็นไอเดียที่ฉลาดมากๆคล้ายๆกับ Moisturizer Dr. Jart ในตำนานนะครับที่ช่วยปกปิดความแดงได้แบบธรรมชาติสุดๆแต่ Can Make ตัวนี้เนี่ยมันกลับออกแบบขาววอกเลยอะแทนที่จะช่วยปกปิดเนี่ยอิงว่ามันกลับดึงดูดความสนใจด้วยซ้ำขนาดอิงเองมีผิวค่อนข้างอ่อนเนี่ยยังคิดว่ามันลอยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้แค่3 เต็ม 10 คะแนนเท่านั้นตัวนี้ก็ไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ให้คะแนนในแง่นี้แสบตาไหมนะครับเดี๋ยวขอดูผลโหวตก่อนจาก500 กว่าคะแนนนะครับมากถึง 76% บอกว่าไม่แสบตาโฟอีฟใช้ได้นะครับเพราะว่าไม่มีหยดน้ำตาส่วนผสมอื่นๆที่น่าสนใจนะครับตัวนี้ก็จะมีใบบัวบกที่เพิ่มเข้ามานะครับสามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่เหมือนกับสูตรเก่าเลยขอให้7 เต็ม 10 คะแนนแล้วก็ความคุ้มค่าโดยรวมเนี่ย5 เต็ม 10 คะแนนนะครับใครอยากลองเนี่ยกลับไปสูตรออริจินอลดีกว่านะคะต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงกันแดดแบบแท่งหรือว่าแบบสติ๊กกันบ้างดีกว่า
กว่าเพราะว่าอิงก็ยังไม่เคยพูดถึงกันแดดประเภทนี้บนช่องนี้เลยนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทาง Isn't Tree ที่เกาหลีเนี่ยเขาก็ส่งมาให้นะครับแล้วก็อยากให้อิงรีวิวแบบตรงไปตรงมาเลยก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะใช้กันแดดตัวเนี้ยเป็น case study นะครับเพื่อดูว่ามันกันแดดได้จริงไหมเหมาะกับผิวแบบไหนแล้วก็เนื้อเป็นยังไงนะครับกันแดดตัวนั้นก็คือ Isn't Tree Hyaluronic Acid Airy Sun Stick SPF 50+ PA บวก 4 นะครับราคาประมาณ400 บาทสำหรับ22 กรัมเป็นตัวที่เขา spin off มาจากตัว Watery Sun Gel นะครับเป็นกันแดดในตำนานที่อิงชอบมากๆแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วแต่เวอร์ชันที่เป็นแท่งเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการพกพาแล้วก็ reapply ระหว่างวันมากกว่าอิงเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมี concern นะครับว่าเฮ้ยกันแดดแบบแท่งเนี่ยมันสกปรกหรือเปล่าในทางเคมีนะครับอิงบอกเลยว่าผู้ผลิตเนี่ยจะต้องคำนึงมาแล้วว่ากันแดดตัวเนี้ยมันจะต้องโดนผิวเราหลายรอบก็เลยต้องมีการปรับสัดส่วนของสารกันบูดนะครับแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเพื่อ make sure ว่ามันจะไม่สะสมเชื้อโรคจริงๆคนเกาหลีส่วนใหญ่เลยนะครับเขาคิดว่าการ reapply แบบเนี้ยมันสะอาดกว่าการใช้มือของเราซะอีกเป็นเหตุผลที่ skin care แบบแท่งเนี่ยกำลังบูมมากๆเลยที่เกาหลีนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดตัวนี้ใช้ filter chemical รุ่นเก่า2ตัวแล้วก็รุ่นใหม่3ตัวนะครับได้ค่าการป้องกัน SPF 50+ แล้วก็ PA บวก 4 และแน่นอนก็ผ่านการทดสอบแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงมาแล้วนะครับเพราะว่าเป็นกฎหมายของเกาหลีสำหรับวิธีใช้เนี่ยก็คือให้ปาดลงบนผิวได้เลยนะครับปริมาณที่ถูกต้องที่ควรใช้ก็คือ1/4 ช้อนชาสำหรับหน้าเหมือนกันซึ่งมันก็จะวัดยากนิดนึงใช่ไหมคำแนะนำจากสมาคมแพทย์ผิวหนังอเมริกาหรือว่า American Academy of Dermatology นะครับก็คือให้ปาดตัวเนี้ยทั่วหน้าประมาณ4 ครั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยคุณหลาบมัฟฟินเขาก็ลองทำวิจัยดูนะครับโดยชั่งน้ำหนักกันแดดสติ๊กแล้วก็นับจำนวนครั้งที่ต้องปาดกว่าน้ำหนักของกันแดดเนี่ยมันจะลดลงไปเทียบเท่ากับ1/4 ช้อนชาเขาพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องปาดมากกว่านั้นหลายครั้งเลยนะครับเกิน10 ครั้งเลยเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยอิงเลยแนะนำว่าให้ปาดให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เท่าที่มันยังจะสบายผิวเราอยู่อะและอย่าใช้เป็นกันแดดหลักนะครับให้ใช้เป็นกันแดดเสริมระหว่างวันจะเหมาะสมที่สุดเนื้อของ Isn't Tree ตัวนี้เนี่ยจะมีความลื่นนะครับเกลี่ยง่ายมากๆเลยเป็น matte finish ที่คิดว่าทิ้งความ blurring effect เอาไว้ด้วยนะครับทำให้ผิวเนี่ยดูไม่มันเยิ้มเลยนะครับแล้วก็ผิวดูแบบเล่นแสงสวยมากขึ้นด้วยส่วนตัวเองชอบที่เขามีทั้งด้านแคบแล้วก็ด้านกว้างนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าไปในร่องที่เข้ายากๆอย่างเช่นตรงข้างจมูกได้และด้วยความที่เขาใช้ฟิลเตอร์แบบ chemical ล้วนเลยเนี่ยมันก็เลยไม่มีความขาววอกเลยนะครับโดยรวมเนี่ยเองขอให้9 เต็ม 10 คะแนนสำหรับเนื้อนะครับส่วนผสมอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับมี hyaluronic acid 8 ขนาดโมเลกุลเลยนะครับน้องก็จะสามารถช่วยดึงน้ำเข้าหลายๆระดับของผิวหนังชั้นบนได้ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นยาวนานยิ่งขึ้นนะครับมีไนซินามายด์ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็มีอะเจนาซีนช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ด้วยเหมาะสำหรับใครที่มีผิวแดงแสบงอแงนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาก็ไม่มีน้ำหอมด้วยขอให้ 8.5 เต็ม 10 คะแนนนะครับแสบตาหรือไม่ตัวนี้เนี่ยเนื้อเขาจะทำมาจากแว็กซ์นะครับมันไม่ใช่โลชั่นที่เป็นน้ำเหลวเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ไหลเลยนะครับใครที่มีปัญหากันแดดแสบตามากๆเลยนะครับอิงแนะนำว่าให้ทากันแดดปกติเนี่ยทั่วหน้าแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยบริเวณรอบดวงตานะครับสำหรับความคุ้มค่าโดยรวมนะครับอิงคิดว่ากันแดดแบบสติ๊กแบบตัวนี้เนี่ยพกพาง่ายแล้วก็เหมาะที่จะ reapply ระหว่างวันนะครับและสามารถ reapply ทับเมคอัพได้ค่อนข้างง่ายด้วยเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันไม่ได้มันเยิ้มหรือว่ารู้สึกเหมือนกำลังทาอีกเลเยอร์นึงที่หนักๆลงไปบนผิวโดยรวมเป็นไอเทมที่คิดว่าทุกคนควรจะมีติดกระเป๋าเอาไว้นะครับอิงเองก็พกไปเที่ยวด้วยเหมือนกันนะครับในช่วงนี้โดยรวมก็ขอให้9 เต็ม 10 คะแนนสำหรับความคุ้มค่าละกันทางแบรนด์เขาก็มีกิจกรรมให้เล่นแล้วก็มีตัวนี้มาแจกเป็นรางวัลให้ด้วยนะครับในวันนี้สำหรับกติกาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับเดี๋ยวอิงจะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างละกันต่อไปนะครับ Kindness Freedom Invisible Water Fresh SPF 50+ PA บวก 4 ราคา550 บาทสำหรับ30 ml โอเคตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพื่อนๆอยากให้รีวิวเยอะมากมาหลายปีแล้วบอกตรงๆเลยว่าอิงไม่ได้อยากพูดถึงมันเลยเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่อิงไม่เห็นด้วยกับตัวนี้นะครับทุกคนรู้ว่าอิงพยายามสนับสนุนแบรนด์ไทย SME อยู่เสมอเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะพูดขอให้เป็นฟีดแบ็กกับทางแบรนด์ในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งละกันนะครับทางแบรนด์พยายามจะสื่อสารว่าฟิลเตอร์แบบมิเนอรัลที่เขาใช้ในตัวนี้เนี่ยปลอดภัยกว่าฟิลเตอร์แบบเคมีคอลนะครับเขาบอกว่าอะไรกันแดดเคมีทั่วไปอุดตันทำให้เกิดสิวซึมลงใต้ผิวซึมเข้ากระแสเลือดโดนผิวโดยตรงเกิดอาการแพ้ระคายเคืองอักเสบและกันแดดมิเนอรัลของเขาเนี่ยไม่ทำสิ่งเหล่านี้เลยคุณ Kindness รู้ใช่ไหมว่าการพูดสิ่งนี้มันเป็นการเผยแพร่ข้อมูลผิดๆที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยกำลังกลัวกันแดดของอิงอยู่เพราะฉะนั้นอิงมีสิทธิ์โมโหมาไล่ทีละเคลมเลยนะครับกันแดดเคมีอุดตันทำให้เกิดสิวผิดมากๆนะครับเอาวิจัยตรงนี้มาดูหน่อยสิเนาะซึมเข้าใต้ผิวเข้ากระแสเลือดไม่ใช่ทุกตัวนะครับและไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่ซึมเข้ากระแสเลือดเราจะเป็นสิ่งที่อันตรายต่อร่างกายคุณ Kindness รู้ไหมว่าหน่วยงานทั่วโลกเขาต้องวิจัยหนักแค่ไหนกว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ของสารกันแดดที่สามารถใส่เข้ามาได้โดยที่จะไม่เกิดผลเสียต่อร่างกายเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไปเว็บของอย.อเมริกาแล้วก็บล็อกโพสต์ของ Lab Muffin ที่พูดถึง
กระบวนการทดสอบความอันตรายของสารกันแดดไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะครับอยากให้ทุกคนเข้าไปอ่านเป็นความรู้มากๆการแพ้ระคายเคืองอักเสบส่วนผสมทุกตัวสามารถทำสิ่งนี้ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับผิวแต่ละคนเลยก็ขอเป็นฟีดแบ็กให้กับทางแบรนด์นะครับถ้าเกิดมีตรงไหนที่ไม่แน่ใจหรือไม่เข้าใจเนี่ยสามารถทักมาถามอิงได้ตลอดเลยก็พร้อมจะช่วยหาวิธีแก้ไขการสื่อสารในส่วนตรงนี้มากๆนะครับกันแดดตัวสุดท้ายนะครับ Eucerin Sun Hydro Protect Ultra Light Fluid SPF 50+ ราคา 1,080 บาทสำหรับ50 ml ที่ผ่านมานะครับอิงไม่เคยปลื้มกันแดดจาก Eucerin เลยฟิลเตอร์เก่าแล้วก็ไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรที่อิงคิดว่าทำให้มันคุ้มค่ากับราคาเลยแล้วอิงว่าทางแบรนด์เขาก็รู้ในใจแหละว่ากันแดดของเขาเนี่ยสู้ของคู่แข่งอย่าง La Roche-Posay หรือว่า Clear L'Oreal ไม่ได้เลยปีนี้เนี่ยทางเยอรมันเขาก็ลองใหม่นะครับออกกันแดดตัวนี้มาเพื่อพยายามกู้ชื่อเสียงแล้วก็คว้ามงมาจากฝรั่งเศสให้ได้เขาใช้ฟิลเตอร์ Chemical รุ่นเก่า1ตัวนะครับแล้วก็รุ่นใหม่2ตัวได้ค่าการป้องกัน SPF 50 บวกแล้วก็ PA บวก C ทดสอบแบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงมาแล้วนะครับบนหน้ากล่องเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนว่า PA บวก C นะครับเขาจะเขียนแค่ว่า UVA แล้วก็มีวงกลมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็น symbol ของทาง EU นะครับที่ระบุว่าค่าการป้องกัน UVA เนี่ยเท่ากับ1/3 ของ UVB ในกรณีนี้เนี่ยก็แปลว่า UVA เนี่ยเท่ากับ50 หาร 5นะครับออกมาเป็น 16.67 ซึ่งถ้าเกิดดูตารางเนี่ยก็จะแปลงมาเป็น PA ที่เท่ากับ PA บวก 4 นั่นเองแต่โดยรวมเนี่ยอิงว่าฟิลเตอร์มันก็ไม่ได้ปังขนาดนั้นนะโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ L'Oreal หรือว่า La Roche-Posay นะครับเขาไปไกลถึงขั้นคิดฟิลเตอร์กันลอง UVA ได้แล้วอะใครอยากดูรีวิวเต็มๆเนี่ยสามารถดูได้ในวิดีโออันนี้ของอิงนะครับหรือว่าบน Facebook ก็มีวิดีโออันนี้ด้วยเนื้อของตัวนี้เป็นเซรั่มเหลวๆที่เกลี่ยง่ายมากเลยนะครับไม่ได้ให้ความรู้สึกลื่นๆเหมือนกับตัว New Formula นะแต่ว่าก็รู้สึกชุ่มชื้นกำลังดีเลยนะครับหลังจากประมาณ 3-5 นาทีผิวรู้สึกไม่มันเลยนะครับจริงๆอิงว่าแอบออกทางแมตต์นิดนึงด้วยซ้ำอิงว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยแต่ส่วนตัวอิงก็มีปัญหาขุยแบบเล็กน้อยนะครับโดยรวมในบรรดากันแดดทั้งหมดที่เคยใช้ของ Eucerin นะอิงว่าตัวนี้เนื้อดีที่สุดแล้วนะครับขอให้ไปเลย 7.5 เต็ม 10 คะแนนแต่ตัวนี้ก็เหมือนจะไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทดสอบในแง่นี้เนาะแสบตาไหมนะครับเพื่อนๆ 46% บอกว่าแสบอีก 54% บอกว่าไม่แสบนะครับอิงว่าอาจจะเป็นเพราะแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กในนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงส่วนผสมอื่นๆมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมนะครับเป็นจุดที่ Eucerin แพ้อีกแล้วอิงว่าในนี้ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่เลยมีตัวชะเอมเทศที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Eucerin ช่วยลดอาการอักเสบได้แล้วก็ Humectant ดึงน้ำประปรายนิดๆหน่อยๆแต่นอกจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแล้วก็น้ำหอมก็ค่อนข้างแรงมากๆเลยด้วยขอให้แค่4 เต็ม 10 คะแนนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ละ Eucerinพบครูหลังเลิกเรียนนะได้เวลาหาติวเตอร์ละปีนี้เกรดเธอ drop มากราคา 1,200 บาทสำหรับ50 ml นะครับอิงว่ายังไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่โดยเฉพาะถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับขอให้แค่4 เต็ม 10 คะแนนละกันโอเคครับวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะยาวเหยียดสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวอิงจะขอสรุปตารางคะแนนกันแดดทุกตัวที่พูดถึงในวันนี้ดีกว่าก็สามารถแคปไปลองช่วยในการตัดสินใจซื้อกันได้เลยนะครับแต่แน่นอนอันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของอิงเท่านั้นนะครับลองแคปไปนั่งดูนั่งศึกษากันได้เลยนะครับไว้เราเจอกันพาร์ท 2 อาทิตย์หน้านะครับบอกเลยว่ายังเหลือกันแดดอีกหลายตัวมากที่ออกใหม่แล้วยังไม่ได้พูดถึงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้อิงด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างด้วยนะครับว่ากันแดดโปรดของคุณในซัมเมอร์นี้คือกันแดดตัวไหนแล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยเช่นเคยที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบายไม่ซึมเลยอะมังหน้าจริงมาโคนไม่ซึมเลยมาโคนมังหน้าเข้ามากกว่านี้